หลวงพ่อท่านสอนทำนองที่ว่าความรู้สึกยึดติดหวนคิดติดใจเป็นสิ่งที่ทำให้สร้างภพสร้างชาติแต่ทางการพยาบาลนั้นมีวิธีช่วยให้ผู้ป่วยคลายทุกโศกโดยพยายามชวนให้คิดถึงความประทับใจในทางดีเช่นการสร้างโบสถ์สร้างพระให้ทานและสร้างความสำเร็จอื่นๆอย่างนี้จะหมายความว่าพยาบาลไปช่วยให้ผู้ป่วยเกิดการสร้างภพสร้างชาติไหมคะไม่ใช่อันนี้ก็ว่าอุบายกระตุ้นใจอันนี้ไม่ใช่อันนี้ก็ทักทำเหมือนกันมันก็ทำเหมือนกันคือบางครั้งบางเวลาเนี่ยจิตใจเราหดหู่ไม่อยากพิจารณาอะไรเลยเนี่ยคือมันหดหู่คือเรามันคือเปลี่ยนขาเลยก็บางเฉยที่เปลี่ยนเดินจงกรมที่เกียดนั่งสมาธิใจไม่ปัญญาไม่ไปเลยนึกอะไรก็ไม่ได้ลักษณะคอยจะพุ่งซ่านอย่างเดียวลักษณะอย่างนี้ใจมันก็หดหู่คอยจะพุ่งซ่านถ้าออกมากับพุ่งซ่านนั่นแหละนะเก็บไว้แบบนั้นก็หนักใจเหมือนกันการทำเมื่อจิตเราเป็นอย่างนี้แล้วเราจะเอาไว้สอนใจอย่างเดียวให้ง่ายเลยเราจะอยู่ไว้อะไรสอนใจสอนเราอย่างนี้ใจจะเกิดความร่าเริงขึ้นคือการภาวนาหรือคำบริกรรมต่างๆมันไม่เอาใจไม่เอาเลยใจมันข้อถอยทั้งหมดไม่ว่านึกคำบริกรรมทำสมาธิไม่ว่าใช้ปัญญาเรื่องธรรมะก็เหมือนกันมันข้อถอยทั้งหมดไม่เอาได้เลยเราจะเอาอะไรไม่จิตใจเปลี่ยนใจให้ร่าเริงขึ้นมาเราต้องทำอุบายใหม่ต้องนึกถึงเรื่องอภินิหารเรื่องความฝันตัวเองไว้ก่อนฝันไปแบบเรื่อยๆไปแต่ฝันเนี่ยมันใจฟูขึ้นได้คือปลุกใจตัวเองให้มันมีความกระตือรือร้นขึ้นมาเป็นเรื่องกระนาบากนี่นะถ้าเราเรื่องอภินิหารเราจะดีแล้วเขาดียังไงแต่ว่าตาคิดก็ดีหูคิดก็ดีต้องคิดขึ้นมาให้มันดีให้มันมีให้คนยอมรับเท่านั้นนี่คือว่าอบรมใจตัวเองในทางที่มันฟูจัวขึ้นคุณงามหลอกใจตัวเองนั่นแหละหลอกตัวเองมันฟูขึ้นมาแต่เป็นนักเทศน์นักเทศน์ดังในของโลกก็แล้วกันไม่ต้องในประเทศไทยทั่วโลกขณะที่ในหารสวัสดีก็ดีทั่วโลกก็แล้วกันกันว่ามีทิศทางนะครับผมดีเหาะเดินอากาศได้ทั่วโลกก็แล้วกันเราจะฝืนใจไปอย่างนั้นเพื่อว่าคิดเพลินให้มันใจมันฟูขึ้นมาคืออาจจะสังขารเป็นตัวปลุกใจสังขารการปรุงแต่งมันปลุกขึ้นมาแต่เราไม่ลืมนะเราไม่ลืมตัวแต่เราเอาสังขารมาเป็นเครื่องมือปลุกใจเฉยๆเราใจให้ฟูขึ้นมาเฉยๆคือจิตเพลินขึ้นมาเต็มตัวแล้วก็เป็นหยุดนี่ไอ้โง่ต่อมาพบทีหลังไอ้โง่มึงล้มคนกูแล้วนั่นเนี่ยแต่ยังไม่ไปมึงล้มคนกูแล้วว่ะมึงเกิดกูหลอกมึงให้ตื่นตัวนี่ว่ะเรารู้ตัวขึ้นเราสอนใหม่เพียงทั้งหมดเขาจะทำได้ไหมล่ะมันทำไม่ได้ทำไมทำไม่ได้เพราะตัวเองมันขี้เกียจภาวนาเมื่อกี้ใช่ไหมล่ะไปนี่อีกปกขึ้นมานี่เมื่อกี้เคยขี้เกียจภาวนาไม่ภาวนาไปเดินไปเลยเดินตรงก็ไม่เอาภาวนาเลยไม่เอานี่แหละถ้าคนขี้เกียจที่ท่านอย่างนี้แต่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับเธอไหมเนี่ยเกิดไม่ได้แล้วเรากลับทีหลังที่แรกกันยกขึ้นมาก่อนมันฟูขึ้นมามันฟูขึ้นมาเราก็จะตกทีหลังนี่คือหลอกใจตัวเองหลอกใครได้นี่อุบายเกิดขึ้นในสันนี่ก็เหมือนกันลักษณะที่ถามมาที่ว่ามาไม่ใช่ในกระทบก่อชาติเราตั้งใจจะก่อยืนใจขึ้นมาจากความหลับเฉยๆพอฟังไหมเนี่ยเข้าใจไหมนี่ไม่ใช่กระทบก่อชาติให้จำไม่เลย